Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจมากๆเล่มหนึ่งนะครับ Make Your Bed หรือชื่อไทยจงเก็บที่นอนซะคนเขียนนี่คือพลเรือเอกวิลเลียม H. McRaven ครับอดีตผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษสหรัฐเลยทีเดียวใช่ค่ะเป็นหนังสือที่กลั่นมาจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะบทเรียน10 ข้อที่ได้จากการฝึกหน่วยซิลซึ่งโหดมากขึ้นชื่อเรื่องความหินสุดๆของกองทัพเรือสหรัฐเลยค่ะครับผมแต่ว่าหลักการที่ได้มาเนี่ยคือมันเรียบง่ายมากแล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้จริงๆค่ะตรงนี้น่าสนใจมากครับคือจากการฝึกแบบสุดขั้วในสนามรบมาเป็นข้อคิดให้คนธรรมดาอย่างเราได้วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูสัก 2-3 ข้อนะครับว่าแก่นคิดง่ายๆพวกนี้มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้างเริ่มข้อแรกเลยชื่อเหมือนหนังสือเป๊ะจงเก็บที่นอนซะฟังดูเล็กน้อยมากเลยนะครับทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับอืมใช่ค่ะตอนแรกฟังดูก็อาจจะแค่เก็บที่นอนเนี่ยนะแต่คือผู้เขียนเขาอธิบายว่าการเริ่มต้นวันด้วยการทำภารกิจแรกให้สำเร็จแม้จะเล็กๆอย่างการเก็บที่นอนให้เรียบร้อยเนี่ยแหละค่ะมันเหมือนการสร้างวินัยแล้วก็ความรู้สึกดีเล็กๆอะค่ะอ๋อเหมือนเป็นโดมิโนตัวแรกที่จะผลักดันให้เราอยากทำสิ่งอื่นๆต่อไปให้สำเร็จด้วยอย่างในการฝึกซีลนะคะเขาจะตรวจที่นอนเข้มงวดมากขนาดนั้นเลยเหรอครับๆค่ะถึงขนาดว่าต้องโยนเหรียญลงไปถ้าเหรียญมันไม่เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าผ้าปูยังตึงไม่พอต้องทำใหม่โหคือมันเป็นการฝึกให้เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วก็สร้างระเบียบให้ตัวเองแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายมากๆก็ตามเหมือนเป็นการสร้างโครงสร้างเล็กๆให้ชีวิตเราในแต่ละวันนะคะเข้าใจเลยครับเหมือนสร้างโมเมนตัมให้ตัวเองตั้งแต่เช้าเลยใช่ค่ะประมาณนั้นเลยทีนี้จากเรื่องเล็กๆขยับไปเรื่องที่อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเรื่องความล้มเหลวบทเรียนข้อนี้ก็ดูจะทรงพลังไม่แพ้กันเลยนะครับผู้เขียนพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า the circus The Circus อันนี้คือเป็นเหมือนบทลงโทษพิเศษค่ะสำหรับคนที่ทำผลงานในวันนั้นๆได้ไม่ค่อยดีไม่ผ่านเกณฑ์เช่นแบบว่าใครว่ายน้ำช้าสุดในกลุ่มก็ต้องโดนฝึกเพิ่มไปอีกสัก2 ชั่วโมงหลังคนอื่นเขาได้พักแล้วนะคะ ฟังดูเหมือนยิ่งซ้ำเติมเลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะฟังดูเหมือนจะยิ่งทำให้แย่ลงใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างความอดทนแล้วก็ทำให้แข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยค่ะคือคนที่ไม่ยอมแพ้กับ The Circus เนี่ยสุดท้ายจะเก่งขึ้นกว่าเดิมจริงๆอย่างตัวผู้เขียนเองกับเพื่อนคู่หูที่ว่ายน้ำช้าตลอดโดน The Circus นี่เป็นประจำเลยค่ะแต่สุดท้ายก็กลับพัฒนาจนทำเวลาได้ดีขึ้นมากๆมันเลยสอนเราว่าจริงๆแล้วความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะแต่มันเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนก็เหมือนชีวิตจริงเรานี่แหละค่ะที่ต้องเจอเรื่องผิดหวังกันอยู่แล้วการมองมันเป็นบทเรียนนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเติบโตขึ้นได้การเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวอืมฟังดูเหมือนจะพูดง่ายนะครับแต่พอเจอจริงๆคงจะยากน่าดูเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเจอบ่อยๆแบบ The Circus แล้วอะไรล่ะครับที่จะเป็นเหมือนแกนหลักหรือบทเรียนสำคัญที่สุดที่จะช่วยเราผ่านช่วงเวลาแบบนั้นไปได้อืมอาจจะเป็นบทเรียนสุดท้ายในหนังสือเลยก็ได้ค่ะคือข้อที่ว่าอย่าเด็ดขาดที่จะล้มเลิก never ever quit นะคะ ข้อนี้ฟังดูเข้มข้นมากครับค่ะ คือในศูนย์ฝึกของหน่วยซิลเนี่ยเขาจะมีระฆังทองเหลืองแขวนเอาไว้ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว อยากจะยอมแพ้ อยากจะออกจากการฝึก ก็แค่เดินไปสั่นระฆังใบนั้น3 ครั้ง ก็คือจบออกได้เลยทันที แค่นึกภาพตามก็น่ากดดันแล้วนะครับเนี่ยการตัดสินใจตรงนั้นใช่ค่ะมันกดดันมากแล้วผู้เขียนก็ย้ำเสมอเลยว่าการตัดสินใจยอมแพ้ตรงนั้นน่ะมันจะกลายเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วก็จะสร้างความเสียใจไปตลอดชีวิตเลยโห
แล้วในหนังสือนะคะก็จะมีเรื่องราวที่กินใจมากๆของคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมไปสั่นระฆัง อย่างเรื่องของนายทหารเรนเจอร์หนุ่มคนหนึ่งชื่อแอดัมเบิร์ตส์ที่เขาเสียขาทั้งสองข้างไปเลยนะคะจากกับระเบิดตอนที่พลเรือเอกไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เสียใจมากแต่ก็ยังพยายามใช้ภาษามือเพื่อจะบอกว่าผมจะไม่เป็นไรอะค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ค่ะมันแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่แบบไม่ยอมแพ้จริงๆแม้ว่าร่างกายจะสาหัสแค่ไหนก็ตามอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะไม่ว่าสถานการณ์มันจะยากลำบากแค่ไหนการยืนหยัดสู้ต่อนี่แหละคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ฟังแล้วขนลุกเลยครับ จริงๆนะครับ จะเห็นว่าหลักการเหล่านี้ทั้งเรื่องการสร้างวินัยจากสิ่งเล็กๆน้อยๆการเรียนรู้จากความล้มเหลวแล้วก็จิตใจที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยถึงแม้จะมาจากบริบทของทหารของการฝึกที่เข้มข้นมากๆแต่แก่นของมันจริงๆแล้วมันเป็นหลักการสากลที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนได้จริงๆเลยนะครับ แน่นอนเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ คือในหนังสือ Make Your Bed จริงๆ ยังมีอีกหลายบทเรียนเลยที่น่าสนใจ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่เข้มข้นมากๆ อย่างเช่นการเผชิญหน้ากับฉลาม ซึ่งสอนเรื่องการยืนหยัดสู้กับความกลัว น่ากลัวนะครับเนี่ย ค่ะ หรือว่าการสร้างความหวังให้ทีม ด้วยการร้องเพลง ตอนที่ทุกคนกำลังแช่อยู่ในโคลนที่หนาวเหน็บอะไรแบบนี้ อ๋อ มีแบบนั้นด้วย เรื่องการกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า คือแต่ละบทเรียนก็จะมีเรื่องราวแล้วก็ข้อคิดเฉพาะตัวของมันไปอีก ถ้าหากว่าอยากจะเข้าใจหลักคิดเหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวแบบเต็มๆนะคะ การหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านฉบับเต็มเนี่ยจะได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการสนับสนุนผู้เขียนด้วยค่ะ เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วก็คือ หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เราเห็นถึงพลังของสิ่งเล็กๆนะครับที่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ การมีวินัย การไม่กลัวความผิดพลาด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราได้จริง ใช่เลยค่ะ ก็อาจจะลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะว่ามีหลักการข้อไหนจากหนังสือเล่มนี้ที่อาจจะมาจุดประกาย หรือว่าเป็นประโยชน์กับเส้นทางชีวิตของแต่ละคนในตอนนี้ได้บ้างค่ะ ๆ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการพูดคุยของเรา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ